MP3 คำบรรยายเนตินี้ร่วมจัดทำโดยกลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุนดาวน์โหลดได้ที่ suport@muansun.comนะครับท่านนักศึกษาครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยในวันนี้นะครับอาจจะเป็นการบรรยายของอาจารย์กมลชัยแต่เนื่องจากว่าท่านติดภารกิจไปต่างประเทศนะครับก็ได้แจ้งให้อาจารย์ทราบเพื่อไม่ปล่อยให้เวลาในการบรรยายเนี่ยว่างไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับท่านอาจารย์กมลชัยก็เลยขอร้องให้อาจารย์เนี่ยมาบรรยายแทนซึ่งได้เรียนท่านอาจารย์กมลชัยไปแล้วนะครับว่าสืบเนื่องมาจากเป็นการบรรยายแทนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระที่อาจารย์บรรยายเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกับที่ท่านเจ้าของวิชาบรรยายไว้เพราะนั้นเรื่องที่เราเลือกมาบรรยายวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เลือกมาพูดต่างหากนะครับก็คือจะไม่ซ้ำซ้อนกันกับทางท่านอาจารย์ผู้บรรยายโดยตรงแจ้งกันนี้ก่อนความจริงแล้วเนี่ยในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงสายๆอาจารย์ก็มีภารกิจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้านี้อาจารย์ก็จะบรรยายคิดว่าภายในกรอบกำหนดเวลานะครับอาจจะเลิกก่อนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะก็แจ้งให้ท่านนักศึกษาทราบเบื้องต้นก่อนสำหรับกลุ่มกฎหมายอาญานะครับในส่วนกลุ่มนี้เนี่ยทางสำนักอบรมเขาก็จะแบ่งการออกข้อสอบออกเป็น2ข้อด้วยกันในกลุ่มมาตราในวิชานี้เนี่ยซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดนะว่ากลุ่มฐานความผิดใดจะต้องเสนอเป็นข้อสอบ1ข้อก็ปรากฏว่ามีบางยุคบางสมัยเนี่ยข้อสอบความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ซึ่งเป็นสาระสำคัญเลยนะครับมีอยู่สมัยหนึ่งไม่มีปรากฏว่าคณะกรรมการสอบเนี่ยไปยกมือเลือกข้อสอบในฐานความผิดใดฐานความผิดหนึ่งอย่างเดียวซึ่งกรรมการบางท่านก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะบอกว่าควรจะแยกว่าความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยต้องมีในทางตรงข้ามบางสมัยเนี่ยฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์มี2ข้อเลยก็มีนะอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในกลุ่มกรรมการสอบว่าควรจะมีการแบ่งแยกกลุ่มมาตราไหมนะว่ากลุ่มมาตราส่วนนี้ให้เลือกเป็นข้อสอบ1ข้อกลุ่มมาตราส่วนนี้ให้เลือกเป็นข้อสอบ1ข้อซึ่งจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีมติแน่นอนแต่ส่วนใหญ่ทางคณะกรรมการที่คัดเลือกข้อสอบก็มักจะมีแนวโน้มไปในรูปแบบนี้แล้วในระยะหลังนี้นะครับสำหรับฐานความผิดที่สำคัญฐานความผิด1ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ซึ่งเข้าใจว่ายังไม่เคยมีการออกเป็นข้อสอบเลยนะเข้าใจว่าเป็น10 ปีแล้วคือความผิดฐานโกงยุตินะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเป็นฐานความผิดที่มีสาระสำคัญนะครับที่น่าสนใจมากมายนะครับเพราะฉะนั้นฐานความผิดนี้เราก็ควรที่จะให้ความสนใจไว้บ้างก่อนที่จะพูดถึงฐานความผิดนี้นะครับอาจารย์ขอพูดก้าวล่วงไปในส่วนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เล็กน้อยเสียก่อนคือในทางแพ่งนั้นนะเมื่อมีหนี้เกิดขึ้นมานะครับแน่นอนว่าเจ้าหนี้เป็นฝ่ายที่มีสิทธิ์ที่เรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ด้วยการกระทำงดเว้นกระทำการหรือส่งมอบทรัพย์สิน
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายลูกหนี้ลูกหนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติการชำระหนี้ทีนี้นะครับในทางแพ่งนั้นถ้านักศึกษาดูตัวบทในมาตรา214นะครับกฎหมายจะมีบทบัญญัติคุ้มครองสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นเจ้าหนี้ไว้ในทำนองที่ว่าทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยย่อมเป็นหลักประกันแห่งหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะให้ชำระหนี้ของตนจากทรัพย์สินของลูกหนี้จนสิ้นเชิงนั่นก็หมายความว่าเมื่อมีหนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นหลักประกันให้กับเจ้าหนี้นั่นก็คือทรัพย์สินของลูกหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์จะได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินของลูกหนี้โดยสิ้นเชิงก็คือมีหนี้จำนวนเท่าใดเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จนครบถ้วนเท่านั้นยังไม่พอเงินและทรัพย์สินอื่นๆซึ่งบุคคลภายนอกค้างชำระหนี้แก่ลูกหนี้ก็ย่อมเป็นหลักประกันแก่เจ้าหนี้ด้วยเช่นกันเช่นกรณีที่ลูกหนี้นะครับมีสิทธิเรียกร้องให้บุคคลอื่นชำระหนี้แก่ตนอย่างนี้สิทธิเรียกร้องที่ลูกหนี้มีต่อบุคคลภายนอกนะครับก็เป็นหลักประกันให้แก่เจ้าหนี้ได้ด้วยเช่นกันซึ่งในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยนะครับเราจะได้ยินคำว่าการอายัดก็คือการขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามบุคคลภายนอกซึ่งเป็นหนี้ลูกหนี้เนี่ยมิให้ชำระหนี้แก่เจ้าหนี้มิให้ชำระหนี้แก่ลูกหนี้แต่ให้ส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินแก่เจ้าพนักงานบังคับคดีหรือเจ้าหนี้แทนก็คือความหมายของคำว่าอายัดทีนี้ในทางแพ่งนะครับกฎหมายเนี่ยจะมีบทบัญญัติที่ให้อำนาจเจ้าหนี้เข้ามาควบคุมดูแลกองทรัพย์สินของลูกหนี้อยู่2ประการถ้าลำพังแต่เพียงมาตรา214ซึ่งเป็นบทบัญญัติให้สิทธิแก่เจ้าหนี้โดยไม่มีมาตรการอย่างใดให้เจ้าหนี้เนี่ยมีอำนาจเข้ามาควบคุมดูแลกองทรัพย์สินของลูกหนี้อย่างนี้สิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ก็ไร้ประโยชน์ถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นลูกหนี้เป็นหนี้เจ้าหนี้แล้วลูกหนี้มีทรัพย์สินไม่เพียงพอชำระหนี้ถ้าเราไม่มีมาตรการทางกฎหมายให้แก่เจ้าหนี้ไว้สมมติลูกหนี้จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินแล้วอย่างนี้ในที่สุดเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถบังคับชำระหนี้ได้เลยถ้าไม่มีมาตรการให้เจ้าหนี้ควบคุมหรือกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องให้บุคคลภายนอกชำระหนี้แก่ตนแต่ลูกหนี้คิดดูแล้วไปเรียกร้องให้บุคคลภายนอกชำระหนี้แก่ตนก็ไม่มีประโยชน์เรียกไปได้เงินมาเจ้าหนี้ก็มาเอาไปบังคับไปอย่างนี้อยู่เฉยๆดีกว่าเจ้าหนี้ก็เสียหายด้วยเหตุนี้เองนะครับในทางแพ่งเนี่ยกฎหมายจึงมีบทบัญญัติที่ให้สิทธิ์แก่เจ้าหนี้สามารถควบคุมดูแลกองทรัพย์สินของลูกหนี้ได้2เรื่องแรกเลยเขาเรียกว่าการเพิกถอนการช่อฉนคือมาตรา237เอาย่อๆนะครับนั่นก็คือกฎหมายเนี่ยจะมีบทบัญญัติให้เจ้าหนี้นะครับสามารถที่จะฟ้องคดีต่อศาลให้เพิกถอนนิติกรรมใดๆที่ลูกหนี้กระทำลงแล้วเป็นเหตุให้เจ้าหนี้เสียเปรียบลูกหนี้เป็นหนี้เจ้าหนี้เป็นเงิน1 ล้านบาทลูกหนี้มีทรัพย์สินที่ดินแปลงเดียวราคา500,000 บาทลำพังแต่เพียงที่ดินที่มีอยู่
ก็ไม่เพียงพอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้แล้วลูกหนี้ก็บอกขายที่ดินของตนเนี่ยให้แก่นายกซึ่งเป็นเพื่อนกันนายกรู้อยู่แล้วนะครับแต่สงสารรับซื้อไว้อย่างนี้กฎหมายก็ให้สิทธิเจ้าหนี้สามารถมาฟ้องคดีนะครับเพิกถอนการซื้อขายระหว่างลูกหนี้กับนายกได้เห็นไหมเมื่อศาลพิพากษาให้เพิกถอนแล้วที่ดินก็กลับคืนสู่กองทรัพย์สินของลูกหนี้ตามเดิมนี่ในทางกฎหมายเรียกว่าเพิกถอนการช่อฉนซึ่งเป็นมาตรการในทางแพ่งที่กฎหมายเนี่ยให้สิทธิแก่เจ้าหนี้หรือคุ้มครองเจ้าหนี้มาตรการที่สองก็คือการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ตามมาตรา233เช่นลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินเพียงพอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้แต่ปรากฏว่าตัวลูกหนี้เนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับเงินหรือทรัพย์สินจากนายกเช่นลูกหนี้ไปทำงานให้นายกมาจะได้รับเงินค่าจ้าง 50,000 บาทแต่ลูกหนี้ก็เฉยเพราะว่าไปเรียกร้องเงินมา 50,000 เดี๋ยวเจ้าหนี้ก็เอาเข้าไปก็เลยเฉยอย่างนี้กฎหมายก็ให้ฝ่ายเจ้าหนี้นะครับสามารถใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้เนี่ยฟ้องนายกได้ฟ้องนายกให้ชำระเงินค่าจ้างจำนวน 50,000 บาทเนี่ยแก่ลูกหนี้ได้นี่คือมาตรการในทางแพ่งจำไว้นะครับมี2เรื่องก็คือมาตรา233กับ237แต่ในทางอาญาเห็นไหมกฎหมายเนี่ยมีบทบัญญัติคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้ในทางอาญาไว้ด้วยนั่นก็คือกรณีที่ลูกหนี้นะครับไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินของตนก็ดีไปทำให้เกิดความเสียหายอย่างใดๆแก่เจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้รับจำนำก็ดีอาจเป็นความผิดในทางอาญานั่นก็คือความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับตามมาตรา349และ350ที่เราต้องพูดนำก่อนเนี่ยเพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพรวมของบุคคลซึ่งมีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะครับว่ากฎหมายเนี่ยคุ้มครองสิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าหนี้ไว้อย่างไรเราก็ตอบได้เลยคุ้มครองทั้งทางแพ่งและทางอาญาทางแพ่งก็คือให้เจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมที่ลูกหนี้กระทำลงแล้วเจ้าหนี้เสียเปรียบตาม237และให้เจ้าหนี้สามารถใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้เนี่ยฟ้องบุคคลภายนอกซึ่งเป็นหนี้ลูกหนี้ได้นี่คือทางแพ่งแต่ทางอาญาก็คือกฎหมายมีบทลงโทษลูกหนี้นะครับในความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ทีนี้ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เนี่ยก็จะมีตัวบทอยู่2มาตราคือมาตรา349ก็คือความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้รับจำนำเอาเป็นว่าถ้าเจ้าหนี้ในทางแพ่งนะครับมีฐานะเป็นผู้รับจำนำอย่างนี้กฎหมายที่คุ้มครองคือมาตรา349แต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้อื่นๆนอกจากนี้ก็จะมีบทบัญญัติคุ้มครองอยู่ในมาตรา350นักศึกษาดูเรื่องแรกก่อนนะครับในมาตรา349เนี่ยกฎหมายบัญญัติขึ้นมาเนี่ยเพื่อคุ้มครองสังหาริมทรัพย์ที่ผู้จำนำเนี่ยส่งมอบให้แก่ผู้รับจำนำเพื่อเป็นการประกันในการชำระหนี้พูดถึงสัญญาจำนำนี้นะครับตัวบทกฎหมายก็จะบัญญัติไว้ในมาตรา747แห่งประมวลกฎหมายแ
งทั้งแผ่นดินอันว่าจำนำนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จำนำส่งมอบสังหาริมทรัพย์สิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนำเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้พอนักศึกษาอ่านตัวบทแล้วนะครับเราสังเกตถ้อยคำนิดหนึ่งคำแรกคือคำว่าส่งมอบคำที่สองคือคำว่าสังหาริมทรัพย์สองคำนี้เป็นสาระสำคัญของสัญญาจำนำสัญญาจำนำต้องมีการส่งมอบนะครับและสิ่งที่ส่งมอบก็จำกัดว่าจะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์เท่านั้นถามต่อไปสัญญาจำนำเนี่ยไอ้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์ที่จำนำยังเป็นของผู้จำนำถูกไหมครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์จำนำยังไม่โอนไปยังผู้รับจำนำด้วยเหตุนี้เองกรณีที่ผู้จำนำเนี่ยไปเอาทรัพย์กลับคืนมาจากผู้รับจำนำจึงเป็นการเอาทรัพย์ของตนเองคืนมาเพราะนั้นแน่นอนว่าไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์เมื่อไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์แล้วไอ้ความผิดฐานชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะเป็นการเอาทรัพย์ของตนเองไม่ใช่ทรัพย์ของผู้อื่นนี่ข้อสังเกตประการแรกข้อสังเกตประการที่สองสมมุติว่าผู้จำนำนะครับไปทำลายทรัพย์ที่จำนำอย่างนี้ก็ไม่ผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เพราะเป็นการทำลายทรัพย์สินของตนเองถูกไหมครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยกฎหมายจึงต้องมาบัญญัติไว้เป็นความผิดเฉพาะนั่นก็คือความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้รับจำนำจริงอยู่ผู้จำนำเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่จำนำเองไปเอาทรัพย์จำนำกลับคืนมาไปทำลายทรัพย์สินที่จำนำไม่ผิดฐานลักทรัพย์ไม่ผิดฐานทำให้เสียทรัพย์แต่อาจเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา349ทีนี้นะครับนักศึกษาเนี่ยคงจะเคยไปอ่านคำพิพากษาฎีกาอยู่ฉบับหนึ่งซึ่งอ่านแล้วศึกษาให้ดีนะครับเดี๋ยวจะค่อยเวกมีฎีกาฉบับหนึ่งคือฎีกา650/2510จำเลยจำนำสร้อยคอของตนไว้กับผู้เสียหายเพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งครับเพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันแล้วจำเลยกระชากสร้อยเส้นนั้นไปจากคอผู้เสียหายเราพูดแล้วว่าการจำนำกรรมสิทธิ์ในทรัพย์จำนำยังคงเป็นของผู้จำนำเพราะนั้นการที่ผู้จำนำเนี่ยไปกระชากสร้อยที่จำนำไว้กับผู้เสียหายเนี่ยเอาคืนมาอย่างนี้ก็ไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์เพราะสร้อยนั้นเป็นของจำเลยเองและเมื่อไม่เป็นการลักทรัพย์ก็ไม่อาจเป็นผิดฐานชิงทรัพย์ได้ข้อกฎหมายตรงนี้ไม่มีปัญหานะเป็นที่ยอมรับว่าถูกต้องแต่ที่ศาลฎีกาวินิจฉัยตรงนี้นะครับว่าการกระทำของจำเลยดังกล่าวแล้วนั้นอาจเป็นผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา349ตรงนี้ต้องคิดลึกไปนิดหนึ่งจริงอยู่เราพูดไว้เมื่อสักครู่ว่ากรณีเนี่ยอาจเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตาม349แต่ข้อเท็จจริงคดีนี้นะครับเป็นการจำนำเพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันถูกไหมอย่างนี้วัตถุประสงค์ของสัญญาจำนำเนี่ยอาจเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายสัญญาจำนำอาจเป็นโมฆะ
อย่างนี้ถ้ามองลึกๆนะครับเฉพาะคดีนี้เนี่ยอาจไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้ด้วยเพราะมันติดที่ว่าจำนำเพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันเนี่ยเราต้องรอบคอบนิดนึงนะครับถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงใหม่ว่าเหตุที่เอาทรัพย์มาจำนำเนี่ยเพื่อประกันหนี้เงินกู้ยืมสมมตินะครับจะกู้ยืมเงินไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพอะไรแน่นอนอย่างนี้ผิดกฎหมายนะเพราะนั้นเราอย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าสัญญาจำนำเนี่ยสมบูรณ์ในทางแพ่งหรือไม่แต่บางคนจำเลยว่าเนี่ยผิดโกงเจ้าหนี้เดี๋ยวมีปัญหานะทงคำตอบออกมาอาจจะบอกไม่ผิดเพราะสัญญาจำนำเป็นโมฆะนะนี่เป็นข้อสังเกตประการหนึ่งทีนี้ในมาตรา349นี้นะครับแน่นอนว่าหลักหรือประเด็นที่สำคัญในสัญญาจำนำเนี่ยตามมาตรา747หลักสำคัญก็คือสัญญาจำนำเนี่ยต้องมีการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำด้วยเหตุที่เองถ้าไม่มีการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำคือสังหาริมทรัพย์ให้แก่ผู้รับจำนำสัญญาจำนำอาจจะไม่เกิดหรือถ้ามีการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำแล้วก็ดีสัญญาจำนำเกิดแล้วแต่ถ้าผู้รับจำนำนะครับยอมให้ทรัพย์ที่จำนำเนี่ยกลับคืนสู่ครอบครองของผู้จำนำอย่างนี้สัญญาจำนำจะระงับตามมาตรา769วงเล็บที่2เราก็จำหลักอย่างหนึ่งถ้าไม่มีการส่งมอบก็ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ที่จำนำ1แล้วนะ2หรือมีการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำแล้วหากผู้รับจำนำเนี่ยยินยอมให้ทรัพย์จำนำกลับคืนไปสู่การครอบครองของผู้จำนำซึ่งทำให้สัญญาจำนำระงับตาม769อย่างนี้ความผิดตามมาตรา349ก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไม่ได้ตัวอย่างคดีในส่วนนี้นะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยเป็นฎีกาที่5590/2536 1363/2550 2ฎีกานี้เหมือนกันเป็นเรื่องจำเลยเนี่ยนำข้าวสารและข้าวเปลือกที่จำนำแก่โจทย์ไปจำหน่ายนะถ้าอ่านเพียงเท่านี้ก็เข้าหลักเกณฑ์ว่าผิดแต่เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ครับตามทางปฏิบัติเนี่ยข้าวสารและข้าวเปลือกที่ลูกค้าจำนำแก่โจทย์ผู้รับจำนำจะอยู่ในความดูแลของลูกค้าก็คือคนที่เอามาจำนำลูกค้าสามารถนำออกไปจำหน่ายได้โดยไม่ต้องขออนุญาตโจทย์ผู้รับจำนำแต่ต้องนำข้าวสารและข้าวเปลือกจำนวนใหม่เข้าไปไว้แทนข้อเท็จจริงในคดีเป็นแบบนี้ศาลฎีกาก็บอกว่าแสดงว่าโจทย์ไอ้ตัวบุคคลที่อ้างว่าเป็นผู้รับจำนำเนี่ยยอมให้ข้าวสารและข้าวเปลือกอยู่ในความครอบครองของจำเลยก็คือคนที่เอาข้าวสารกับข้าวเปลือกมาจำนำศาลฎีกาบอกว่าย่อมถือไม่ได้ว่าจำเลยมอบข้าวสารและข้าวเปลือกไว้เป็นประกันการชำระหนี้ตามความหมายในลักษณะจำนำเมื่อไม่มีการจำนำในข้อที่จริงอย่างนี้ถือว่าไม่มีการส่งมอบไงเพราะสัญหาริมทรัพย์ยังอยู่ที่ผู้จำนำเองยังไม่มีการส่งมอบเลยนะครับจึงขาดองค์ประกอบที่จะเป็นความผิด
ตามมาตรา349อันนี้มีคำพิพากษาฎีกาที่ตัดสินไว้ทั้ง2ฉบับเนี่ยตัดสินตรงกันตัวอย่างฎีกา2เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับก็คือยังไม่มีการจำนำเลยเพราะไม่มีการส่งมอบสังหาริมทรัพย์ที่จำนำในเมื่อสัญญาจำนำมันไม่มีเจ้าของข้าวเปลือกข้าวสารที่เอามาจำนำเนี่ยเขาเอาข้าวสารข้าวเปลือกไปขายหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรานี้อีกฎีกาหนึ่งฎีกาแรกที่เราพูดไป2ฉบับเนี่ยไม่มีการจำนำไม่เข้าหลักเกณฑ์แต่กรณีต่อไปเนี่ยมีการจำนำเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผู้จำนำยอมให้ทรัพย์จำนำกลับคืนสู่ความครอบครองของผู้จำนำไอ้จำนำมันนะครับเนี่ยเป็นฎีกาที่490/2502กู้เงินกันและในสัญญากู้มีข้อความว่าผู้กู้นำโคมาจำนำไว้แต่ปรากฏว่าเมื่อทำสัญญากู้กันแล้วผู้ให้กู้ได้ยินยอมมอบโคกลับคืนไปสู่การครอบครองของผู้กู้ศาลฎีกาบอกว่าถือว่าผู้กู้ไม่ได้มอบโคไว้เป็นประกันการชำระหนี้ตามความหมายของกฎหมายในเรื่องการจำนำเมื่อผู้กู้เอาโคนั้นไปขายให้บุคคลอื่นการกระทำก็ไม่เป็นความผิดตามมาตรา349คือในฎีกาหลังเนี่ยถ้ามองลึกๆนะครับอย่างนี้ต้องถือว่าจำนำเนี่ยเกิดแล้วไม่ใช่ยังไม่เกิดนะเกิดแล้วเพียงแต่สัญญาจำนำเนี่ยมันระงับผู้รับจำนำส่งมอบสังหาริมทรัพย์ที่จำนำคืนผู้จำนำไปให้ผู้จำนำเอาไปขายเลยเห็นไหมอย่างนี้ยังไงก็ไม่ผิดตามมาตรา349ที่เราพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการส่งมอบทีนี้ประเด็นถัดไปนะครับไอ้สัญญาจำนำเนี่ยสิ่งที่ส่งมอบต้องเป็นสังหาริมทรัพย์ถูกไหมด้วยเหตุนี้เองนะครับถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เมื่อใดแน่นอนว่าจะไม่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา349เพราะฉะนั้นเราก็จำหลักไว้ว่าทรัพย์ที่จำนำจะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์เท่านั้นเรื่องนี้มีฎีกาที่1050/2507ตัดสินไว้จำเลยทำสัญญากู้เงินโจทย์โดยเอาที่ดินเป็นประกันเงินกู้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่อมาจำเลยเอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองเสียการกระทำนี้เลยไม่เป็นความผิดตามมาตรา349เพราะนั้นเราก็จำหลักไว้ว่าบางครั้งเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ยเมื่อมีการกู้ยืมเงินกันแล้วครับทำสัญญาเลยในสัญญาอาจจะเขียนไว้ผู้กู้ขอมอบที่ดินแปลงหนึ่งให้ผู้ให้กู้เนี่ยยึดไว้เป็นประกันเงินกู้ตามต่างจังหวัดเขามักจะทำสัญญากันแบบนี้ต่อมาตัวผู้กู้ก็เอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองแก่ธนาคารอย่างนี้ยังไงก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์349ถูกไหมครับเพราะนี่มันไม่ใช่เรื่องจำนำอะไรเลยอันนี้ในฎีกาที่1050/2507เนี่ยก็ตัดสินไว้นะครับทีนี้องค์ประกอบความผิดประการหนึ่ง
พอนักศึกษาทราบแล้วว่ามาตรา39เป็นบทบัญญัติคุ้มครองเจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้รับจำนำนะครับองค์ประกอบความผิดอย่างหนึ่งที่จะเป็นผิดนะครับผู้ใดเอาไปเสียก็คือการเอาทรัพย์ไปจากครอบครองของผู้รับจำนำและเป็นความผิดสำเร็จทันทีนะครับเมื่อมีการเอาทรัพย์จำนำไปจากผู้รับจำนำซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการเอาไปในลักษณะตัดขาดจากกรรมสิทธิ์ก็คือเอาทรัพย์ไปจากที่มันเคยอยู่เท่านั้นเองนะครับก็เป็นความผิดแล้วส่วนทำให้เสียหายก็คือการทำให้สภาพหรือคุณสมบัติเสื่อมลงทำลายอันนี้เข้าใจง่ายทำให้เสื่อมเสียหรือหมดสิ้นไปส่วนทำให้เสื่อมค่าก็คือทำให้ราคาของทรัพย์จำนำเนี่ยมันลดน้อยลงทำให้ไร้ประโยชน์ทำให้ทรัพย์จำนำใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือใช้การไม่ได้เท่าที่ควรนะครับเคยมีฎีกาตัดสินไว้ว่าขนย้ายทรัพย์ที่จำนำไปจากสถานที่เก็บรักษาเห็นไหมอย่างนี้ก็เข้าหลักเกณฑ์แล้วว่าเอาไปเสียเอาไปจากที่ทรัพย์จำนำเคยอยู่ฎีกา3684ถึง3685/2532นะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ตามมาตรา349เนี่ยความผิดฐานของเจ้าหนี้ในมาตรานี้นะครับเนื่องจากว่าคดีที่ขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเนี่ยมีจำนวนไม่มากนะเพราะนั้นคิดว่าที่เราสรุปไปเนี่ยน่าจะครบถ้วนในมาตรา349แต่ที่มีคดีขึ้นมาที่ศาลฎีกาค่อนข้างมากก็คือความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา350เวลานักศึกษากฎหมายเนี่ยเราพยายามวินิจฉัยอะไรให้เร็วเวลาสอบในเวลามันน้อยถ้าเป็นผู้รับจำนำนึกถึง349แต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้อื่นๆเกี่ยวกับความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เนี่ยเราก็มาคิดถึงมาตรา350ถ้ามาตรานี้เนี่ยจะมีคดีขึ้นศาลฎีกาค่อนข้างบ่อยแล้วบางประเด็นก็ข้อวินิจฉัยหรือหลักกฎหมายก็ดีนะครับเอาแน่นอนอะไรก็ไม่ได้ในบางประเด็นมาตรา350นะครับผู้ใดเพื่อมิให้เจ้าหนี้ของตนหรือของผู้อื่นได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งได้ใช้หรือจะใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ใดก็ดีแกล้งให้ตนเองเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงก็ดีกฎหมายก็บัญญัติเป็นความผิดในทางปฏิบัติจริงนะครับนักศึกษาเนี่ยคงจะเคยได้ยินการปรึกษาหารือกันนะครับในระหว่างบุคคลซึ่งเป็นหนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่านายกอไก่เนี่ยเป็นหนี้เงินกู้นายขอจำนวน1 ล้านบาทนายขอก็ให้ทนายความมีหนังสือทวงถามมาแล้วให้ชำระหนี้ภายใน7 วันมิฉะนั้นจะยื่นฟ้องร้องบังคับคดีตามกฎหมายต่อไปถ้าพูดแบบชาวบ้านเวลาปรึกษากันคนก็จะแนะนำในกรณีนี้บอกที่ดินที่มีอยู่แปลงหนึ่งเนี่ย
รีบจดทะเบียนโอนให้คนอื่นดีกว่านะก็คือมิให้เจ้าหนี้สามารถบังคับชำระหนี้ได้ลืมคิดไปว่าการกระทำดังนั้นนะครับในทางแพ่งเจ้าหนี้ก็ฟ้องเพิกถอนการช่อฉกได้นอกจากนี้ตัวลูกหนี้เนี่ยอาจผิดอาญาด้วยในมาตรา350ลืมคิดไปและคิดว่าเวลาเราเป็นหนี้ใครรีบจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินให้พ้นเสียแน่นอนถ้าจังหวะในการจำหน่ายจ่ายโอนนั้นเป็นตอนที่เจ้าหนี้ยังไม่มีเจตนาจะใช้สิทธิเรียกร้องให้ชำระหนี้นะครับถ้าโอนไปช่วงนั้นอาจไม่ผิดอาญาแต่ถ้าการโอนเนี่ยไปกระทำนะครับในช่วงที่เจ้าหนี้ได้ใช้หรือจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้แล้วก็คือเจ้าหนี้จะฟ้องแล้วลูกหนี้จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินกำลังจะฟ้องลูกหนี้จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินผิดอาญาฐานโกงเจ้าหนี้แต่ถ้าจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินไปก่อนที่เจ้าหนี้จะฟ้องก่อนที่เจ้าหนี้จะเจตนาใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้อย่างนี้อาจจะไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา350ทีนี้ประเด็นสำคัญเกี่ยวเรื่องโกงเจ้าหนี้นี่นะครับแน่นอนในตัวบทเนี่ยมีบัญญัติถึงคำว่าเจ้าหนี้ด้วยเหตุที่เองเนี่ยจะเข้าหลักเกณฑ์ความผิดฐานของเจ้าหนี้นะครับเราก็จะดูว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้กันตามกฎหมายหรือไม่ซะก่อนนะครับจะยกตัวอย่างในประเด็นนี้นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญเนี่ยให้ดูตัวอย่างคดีเรื่องหนึ่งมีคดีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ดินพิพาทเนี่ยมีชื่อในนามสมมตินะครับในโฉนดก็คือชื่อในโฉนดเนี่ยเป็นชื่อในดำเป็นเจ้าของต่อมาในดำก็ถึงแก่ความตายตัวภรรยาในดำในฐานะทายาทโดยธรรมและเป็นผู้จัดการมรดกก็ดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนนะก็คือชื่อจากในดำก็เป็นชื่อของภรรยาในดำในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกหลังจากนั้นภรรยาในดำก็จดทะเบียนขายที่ดินแปลงนี้ให้กอไก่เอาเป็นว่าที่ดินพิพาทเนี่ยตอนเนี้ยชื่อในโฉนดเป็นชื่อกนายกก็เลยมาฟ้องขับไล่คนที่อยู่ในที่ดินคือนางขอและนายขอขับไล่ออกไปกเป็นโจทย์ฟ้องขับไล่ขอและขอออกไปจากที่ดินพิพาทขอกับคอก็ให้การต่อสู้คดีไอ้คอเขาบอกว่าขับไล่เขาไม่ได้ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยเพียงแต่ตอนซื้อมาเนี่ยให้ใส่ชื่อในดำในโฉนดเป็นผู้เดียวในดำผู้ตายเนี่ยเพราะนั้นขับไล่เขาไม่ได้ที่ดินพิพาทแปลงนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของรวมไปด้วยระหว่างพิจารณาคดีตัวในคอก็ถึงแก่ความตายแบบในทางแพ่งก็ต้องมีผู้เข้าเป็นคู่ความแทนที่ผู้วนะเข้าใจว่าเป็นนางขอนะครับต่อมาคดีเรื่องนี้เข้าใจว่าคดีถึงที่สุดเนี่ยศาลก็ตัดสินว่าที่ดินพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันนะครับระหว่างนายดำเนี่ยผู้ตายกับนายคอเมื่อระหว่างพิจารณานายคอตายเนี่ยไอ้
อ้ที่ดินแปลงนี้ก็ตกได้แก่นางขอในฐานะภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายขอด้วยศาลก็เลยตัดสินว่านางขอจึงมีสิทธิอาศัยหรือใช้ประโยชน์ในที่ดินพิพาทได้กอไก่โจทย์เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องนะเพราะเขาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ด้วยคุณไม่มีอำนาจไปฟ้องเขาพิพากษายกฟ้องต่อมาหลังจากศาลยกฟ้องแล้วนะกอไก่ก็ไปจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทให้ในงองูต่อนะครับนางขอก็เลยมาฟ้องแล้วก็หาความผิดฐานโกงเจ้าหนี้อย่างเนี้ยสมมติถามว่าให้วินิจฉัยว่าการกระทำของนายกเนี่ยเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไหมศาลตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วนะว่าขอเนี่ยเป็นเจ้าของรวมในที่ดินแปลงนี้ด้วยนะเพียงแต่ชื่อในโฉนดตอนนี้มันเป็นชื่อกอไก่คนเดียวไอ้กอเลยขายต่อให้งองูอย่างนี้ผิดโกงเจ้าหนี้ไหมแน่นอนรักษาประเด็นนี้อาจจะฟังแล้วยากนิดหนึ่งประเด็นหลักก็คือนางขอเนี่ยอยู่ในฐานะเจ้าหนี้กอไก่ไหมเรื่องนี้ศาลฎีกาตัดสินนี้ครับบอกว่าตามคำพิพากษาไอ้คดีที่นายกฟ้องขับไล่ขอกับคอเนี่ยซึ่งศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ยไอ้ในคำพิพากษาคดีดังกล่าวเนี่ยศาลไม่ได้พิพากษาว่านางขอต้องรับผิดชำระหนี้แก่กอศาลเพียงแต่ตัดสินว่าคุณไม่มีอำนาจฟ้องเขานะเขาเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยมีสิทธิ์อยู่ศาลไม่ได้พิพากษาว่านางขอต้องรับผิดชำระหนี้แก่กอแต่ประการใดการที่ขอมีสิทธิ์ได้รับมรดกในที่ดินในฐานะที่ดินพิพาทเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างพี่น้องตระกูลเดียวกับนายคอสามีนางขอเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิ์มิใช่สิทธิในฐานะเป็นเจ้าหนี้อันเป็นบุคคลสิทธิ์กอไก่จึงไม่ได้เป็นลูกหนี้ของนางขอตามคำพิพากษานั่นก็คือประเด็นหลักก็คือกอขอเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันการที่ขอมีสิทธิ์อยู่ในที่ดินรับมรดกเป็นเจ้าของร่วมมาเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิ์คำว่าหนี้คือบุคคลสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเพราะนั้นการที่เอกกพอแพ้คดีแล้วรีบไปจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทต่ออย่างนี้ก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ฐานโกงเจ้าหนี้ก็ต้องไปฟ้องทางแพ่งเอานะครับเพิกถอนการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้อันนี้เป็นแนวคำพิพากษาฎีกาที่2893/2547ความจริงประเด็นหลักมีนิดเดียวทั้งสองฝ่ายไม่อยู่ในฐานะเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันคำพิพากษาของศาลในคดีก่อนเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าขอไข่เป็นเจ้าหนี้กอนะกอไก่เป็นลูกหนี้ขอนะไม่มีถูกไหมเมื่อไม่มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ไอ้ความผิดฐานของเจ้าหนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้เพื่อให้ได้ความชัดเจนเดี๋ยวนักศึกษาดูตัวอย่างเรื่องต่อไปนะครับสมมุติว่านายกยื่นคำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินต่อศาล
อ้างว่าได้ครอบครองที่ดินมีโฉนดของขอโดยความสงบเปิดเผยและด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันมากว่า10 ปีแล้วขอให้ศาลมีคำสั่งแสดงว่าที่ดินมีโฉนดซึ่งมีชื่อในขอเนี่ยตามโฉนดตกเป็นกรรมสิทธิ์ของก.โดยการครอบครองปรปักษ์นะคดีอยู่ระหว่างไต่สวนไอ้ขอเจ้าของที่ดินมีโฉนดรีบไปจดทะเบียนโอนขายที่ดินแปลงนี้ให้ของไวเพราะชื่อในโฉนดยังเป็นชื่อขออยู่อย่างเนี้ยถามว่าการกระทำของขอเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้หรือไม่เวลารักษาวินิจฉัยปัญหาอะไรนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าประเด็นหลักเนี่ยประเด็นในปัญหานี้คืออะไรเราอย่าไปวินิจฉัยว่าโอนไปให้ผู้อื่นหรือไม่นะครับมันโอนอยู่แล้วถูกไหมไอ้คำถามเนี่ยเขาบอกมันโอนแล้วประเด็นไม่อยู่นี่เราก็มามองประเด็นอยู่ตรงไหนเราก็ต้องดูว่ากอเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ขอไหมขอเป็นลูกหนี้กอหรือไม่การครอบครองปรปักษ์เนี่ยก่อให้เกิดหนี้แก่เจ้าของที่ดินที่ถูกครอบครองไหมนะสมมุติว่ากอไก่ได้กรรมสิทธิ์ที่ดินขอโดยการครอบครองปรปักษ์เนี่ยให้ตามกฎหมายมันมีหนี้ไหมมีหนี้ที่ขอไข่คุณจะต้องไปดำเนินการจดทะเบียนโอนที่ดินคุณให้ผมนะมีไหมไม่มีถูกไหมครับการครอบครองปรปักษ์มิได้ก่อให้เกิดหนี้แก่ในขอผู้มีชื่อในโฉนดซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแต่ประการใดก็คือในขอไม่ได้มีหน้าที่ทางนิติกรรมอะไรเลยการที่กอไก่ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยคุณได้มาโดยผลกฎหมายไม่ใช่ได้มาโดยทางนิติกรรมถูกไหมครับเมื่อไม่มีนิติกรรมนายขอผู้มีชื่อในโฉนดเนี่ยเขาก็ไม่มีหน้าที่ใดๆในทางนิติกรรมที่จะต้องไปดำเนินการจดทะเบียนโอนที่ดินในกองไม่ได้มีหนี้นะครับเมื่อไม่มีหนี้นะครับผู้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์เนี่ยเป็นเพียงกฎหมายรับรองหรือให้สิทธิ์กอไก่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นเท่านั้นนายขอไม่มีหนี้จะชำระหนี้แก่กอไก่เพราะฉะนั้นถึงแม้นายขอจะไปจดทะเบียนรีบจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่นายขออย่างนี้ก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นี่คือประเด็นหลักเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับนี่คือฎีกา3527/2526เอาย่อๆไปนะครับทีนี้ประเด็นถัดไปไอ้ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตาม350เนี่ยแน่นอนนักศึกษาต้องดูก่อนว่าทั้งสองฝ่ายมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้หรือไม่ยังไม่พอเราต้องมองลึกไปกว่านั้นด้วยนะครับว่าถึงแม้จะมีหนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยหนี้นั้นฟ้องร้องบังคับคดีได้ไหมกู้เงินกันด้วยวาจาถามว่าสัญญากู้เกิดขึ้นไหมเกิดสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์เพียงแต่ว่าถ้ากู้ยืมเงินกันปัจจุบันกว่า 2,000 บาทขึ้นไปถ้าไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญ
ก็จะฟ้องร้องให้บังคับคดีกันหาได้ไหมเป็นไปตามมาตรา653สมมุติว่ากู้ยืมเงินกัน100,000 บาทโดยผู้กู้ไม่ได้ทำหลักฐานแห่งการกู้เป็นหนังสือให้ไว้ซึ่งต้องห้ามไม่ให้ฟ้องร้องบังคับคดีตามมาตรา653นะปรากฏว่าผู้กู้เนี่ยจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินของตนทั้งที่ฝ่ายผู้กู้เนี่ยเขาทวงถามแล้วถามว่าเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไหมเราก็ย้อนกลับมาดูตัวบทหลักเกณฑ์ตามมาตรา350นะครับมีหลักเกณฑ์ข้อหนึ่งว่าซึ่งได้ใช้หรือจะใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ไอ้กู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้มันฟ้องร้องได้ไหมมันจะมาใช้หรือจะใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลได้ไหมก็ไม่ได้เห็นไหมครับด้วยเหตุที่เองเนี่ยเมื่อผู้ให้กู้ไม่อาจใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลกับผู้กู้ได้อย่างนี้การกระทำของผู้กู้นะครับสมมติว่ามีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินก็ไม่เป็นความผิดตาม350แต่เตือนนิดนึงก่อนเวลารักษาวินิจฉัยปัญหาเนี่ยบางครั้งท่านวินิจฉัยผิดเองถูกตรงๆบอกไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้แต่บางคนไปตอบคำถามนี้นะครับในทำนองที่ว่าเมื่อการกู้ยืมเงินไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือการกู้จึงไม่สมบูรณ์ถือว่าไม่มีการกู้กันไม่มีความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เกิดขึ้นจึงไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้อย่างนี้ผิดเลยนะครับสมมติเป็นข้อสอบขึ้นมานะบางคนคิดว่าไอ้ข้อนี้ตอบถูกทำไมได้1มันเหตุผลผิดเลยหนี้มีหนี้กันถูกไหมกู้ยืมเงินสมบูรณ์ผู้ให้กู้เป็นเจ้าหนี้ผู้กู้เป็นลูกหนี้ถูกต้องแต่ที่ไม่ผิดเพราะตรงนี้ครับเพราะผู้ให้กู้ไม่อาจใช้หรือจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลได้ชำระหนี้นี่แหละคือตัวอย่างที่ว่าเวลานักศึกษามาดูสมุดคำตอบเนี่ยบางทีมาโต้เถียงพอเราชี้ให้ดูแล้วก็ยอมรับเข้าใจว่าเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นฎีกาก่อนฎีกา1406/2512นะพยายามจำหลักตรงนี้ไว้ด้วยว่านี่นั้นต้องฟ้องร้องบังคับคดีได้ด้วยเราพูด2 ประเด็นนะครับ1ต้องมีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้เสียก่อนเพราะนั้นถ้าหากว่าในคดีแพ่งยังไม่แน่นอนว่าเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันหรือไม่สมมุตินะครับยังโต้แย้งกันอยู่ข้อเท็จจริงยังไม่ยุติไอ้ความเป็นเจ้าหนี้ยังไม่แน่นอนอย่างนี้ก็ยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ของความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ย้อนมานิดนึงนะครับเมื่อสักประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางสำนักอบรมก็เปิดให้นักศึกษาเนี่ยมายื่นคำร้องขอดูสมุดคำตอบซึ่งไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะครับส่วนใหญ่ที่อื่นเวลาประกาศผลสอบแล้วจบของสำนักอบรมเนี่ยมันประกาศเนี่ยเข้าอินเทอร์เน็ตบอกคะแนนรายข้อให้ดูเลยให้สิทธิ์มายื่นคำร้องขอดูสมุดคำตอบ
ความจริงดูก็คือว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคไหมดูแล้วสมุดเล่มนี้ไม่ใช่ของผมถ้าจริงอย่างนี้เราต้องแก้แต่ถ้าเป็นเรื่องคะแนนเนี่ยขอให้เรายอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเป็นตอบปรนัยนักศึกษากาข้อกอไก่ทุกคนเหมือนกันหมด1 คะแนนแต่เป็นอัตนัยเนี่ยไม่แน่เลยบางครั้งเราตอบมาเราคิดว่าถูกได้5ก็มีถูกได้8ได้9ก็มีเห็นไหมอยู่ที่ลีลาถ้อยคำสำนวนในการเขียนเพราะนั้นมีนักศึกษาหลายคนมาดูเนี่ยเราคุยกันแบบนั่งต่อหน้ากันเลยคุณได้มากไปด้วยเถียงไหมบางคนยอมรับเลยนะบอกเนี่ยคุณเจอคนตรวจค่อนข้างใจดีนะเนี่ยอาจารย์ว่าคุณได้มากกันไปเลยคุยด้วยเหตุผลเลยนะเขายอมรับเห็นไหมเพราะนั้นบางทีเราอย่าเพิ่งไปบอกทำไมมันได้คะแนนน้อยนะพอเปิดให้เพื่อนๆเรามาดูบอกถูกแล้วมากไปด้วยนะบางคนยอมรับเลยก็มีนี่ก็คือข้อสอบแบบอัตนัยอัตตาก็คือการถือความเห็นของตนเป็นใหญ่นะแต่ละคนอัตตาไม่เหมือนกันนะขอให้เรายอมรับความจริงว่ามีคน10 คนเนี่ยมาตรวจข้อสอบเราข้อหนึ่งเนี่ยตัวคนเดียวนะถือว่าทั้ง10 คนมาประเมินอยู่ว่าคุณผ่านนะแล้วก็จบทีนี้ประเด็นต่อไปประเด็นถัดไปเนี่ยความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่นักศึกษาก็มักจะคิดว่าหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นั่นหมายถึงหนี้เงินก็กู้ยืมเงินขอไป1 ล้านบาทหนี้กู้ยืมเงินก็คือเป็นหนี้เงินแล้วระหว่างที่ขอไข่ฟ้องกอไก่เจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ให้ชำระเงินกู้ให้กอไก่ไปจำหน่ายจากโอนทรัพย์สินผิดโกงเจ้าหนี้ตาม350แต่พอเกิดปัญหาขึ้นมาว่าถ้าหนี้ที่เจ้าหนี้ฟ้องบังคับลูกหนี้เนี่ยไม่ใช่ฟ้องให้บังคับชำระหนี้เงินอย่างนี้ผิดโกงเจ้าหนี้ไหมยกตัวอย่างสมมุติว่าผู้ซื้อฟ้องผู้ขายนะครับให้ไปจดทะเบียนโอนที่ดินตามสัญญาจะซื้อขายคดีอยู่ระหว่างพิจารณาไอ้ผู้ขายไปจดทะเบียนโอนขายที่ดินแปลงที่ผู้ซื้อมาฟ้องเนี่ยให้บุคคลอื่นไปเริ่มยากขึ้นแล้วผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไหมเห็นไหมครับเรื่องนี้เราทำความเข้าใจก่อนนะครับในมาตรา350เนี่ยศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วนะครับว่าคำว่าหนี้ในมาตรา350เนี่ยไม่ได้มีความหมายเฉพาะหนี้เงินหนี้ที่เจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้เนี่ยไม่จำกัดว่าต้องเป็นคดีที่เจ้าหนี้ฟ้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้เป็นเงินเท่านั้นแต่รวมถึงหนี้อื่นๆด้วยเช่นเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้นะครับให้โอนที่ดินตามสัญญาจะซื้อขายให้ลูกหนี้ก็คือผู้ขายเนี่ยไปโอนขายที่ดินให้บุคคลอื่นในระหว่างที่ถูกฟ้องอย่างนี้อาจผิดฐานโกงเจ้าหนี้ได้แต่ไม่จำกัดว่าต้องเป็นหนี้เงินเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่หนี้เงินนี่ฟ้องให้โอนที่ดินฟ้องให้กระทำการจดทะเบียนโอนที่ดินให้ตามสัญญาจะซื้อขายนะเป็นฎีกา755/18
ส่วนจะผิดหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้หมายว่าหลักเกณฑ์ข้อนี้ก่อนนะเขาอาจจะไม่ผิดด้วยเหตุผลอื่นแปลสัญญากันไปคนละทางก็ได้ลองดูคำพิพากษาฎีกาในประเด็นนี้อีกนะครับเป็นฎีกาที่2162/2537เรื่องนี้โจทก์และจำเลยที่1เนี่ยอยู่กินเป็นสามีภรรยากันโดยไม่จดทะเบียนสมรสโจทก์ก็ซื้อที่ดินพร้อมบ้านมาเพื่อใช้อาศัยอยู่ร่วมกันปรากฏว่าโจทก์เนี่ยไม่ใช่คนสัญชาติไทยคือคนต่างด้าวก็เลยให้ผู้ขายเนี่ยโอนในชื่อจำเลยที่1นางภรรยาโจทก์จึงมีกรรมสิทธิ์ร่วมกับจำเลยที่1ในที่ดินแปลงนี้เพียงแต่ว่าโจทก์เนี่ยเป็นคนต่างด้าวนะก็ใส่ชื่อให้จำเลยที่1คนเดียวแล้วกันนะแต่เงินที่ซื้อก็ทำมาหาได้ร่วมกันเจ้าของรวมต่อมาไอ้จำเลยที่1ก็ฟ้องขับไล่โจทก์ก็คือเลิกอยู่กินกันชื่อในโฉนดเป็นชื่อจำเลยที่1เขาก็เลยมาฟ้องขับไล่โจทก์ก็เลยฟ้องจำเลยที่1บ้างขอให้สั่งขายทอดตลาดบ้านและที่ดินนั้นนำเงินมาแบ่งกันให้โจทก์กึ่งหนึ่งให้จำเลยที่1ฟ้องขับไล่โจทก์ก็มาฟ้องจำเลยที่1บ้างขอให้ขายทอดตลาดที่ดินนำเงินมาแบ่งคนละครึ่งหลังจากโจทก์ฟ้องจำเลยที่1แล้วนะครับขอแบ่งทรัพย์ให้จำเลยที่1ก็ไปโอนขายบ้านและที่ดินให้จำเลยที่2กับที่3นะเข้าใจว่าเป็นญาติกันนะเพื่อหนีปัญหาไงว่าที่ดินขายไปแล้วตัดปัญหาเลยในระหว่างถูกฟ้องเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าการกระทำของไอ้จำเลยที่1 2 3เนี่ยเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไหมในเมื่อจำเลย2 3เนี่ยไปรับโอนที่ดินในระหว่างการถูกฟ้องคดีเรื่องนี้ศาลฎีกาเราตัดสิ่งนี้ครับแม้การที่คนต่างด้าวได้ที่ดินมาโดยไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายที่ดินในมาตรา86จะทำให้คนต่างด้าวนั้นถือสิทธิ์ในที่ดินที่ได้มาอย่างเจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ได้และต้องจำหน่ายที่ดินนั้นตามมาตรา94แต่ก็ไม่ใช่ว่าการได้มาซึ่งที่ดินจะไม่มีผลเพราะคนต่างด้าวยังมีสิทธิ์ได้รับผลตามมาตรา94และมีสิทธิ์ได้รับชำระราคาที่ดินที่ได้จากการจำหน่ายตามมาตรา54อยู่ก็คือคนต่างด้าวเนี่ยอาจได้มาซึ่งที่ดินก็ได้หรือถึงไม่ได้ก็อาจจะได้มาซึ่งราคาที่ดินที่ถูกบังคับขายที่ดินอาจจะได้เงินมาศาลฎีกาบอกว่าโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกร้องให้แบ่งที่ดินและบ้านได้คือเรื่องนี้มีประเด็นไงว่าในเมื่อคุณเป็นคนต่างด้าวเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนะคุณจะมาขอแบ่งทรัพย์ได้อย่างไรคุณไม่ใช่เจ้าหนี้ผมนะประเด็นนี้ศาลฎีกาก็เลยตัดสินนะครับว่าในคดีแพ่งที่โจทก์ฟ้องขอแบ่งทรัพย์ฟ้องขอแบ่งทรัพย์ย่อมถือได้ว่าโจทก์มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่1ฟ้องขอแบ่งทรัพย์เห็นไหมถึงแม้ไม่ได้ฟ้องให้ชำระหนี้เป็นเงินฟ้องขอแบ่งทรัพย์สินของตนเองศาลฎีกาบอกว่าคำว่าหนี้
ตามมาตรา350มิได้หมายถึงเฉพาะหนี้เงินเท่านั้นถึงแม้โจทก์ซึ่งเป็นคนต่างด้าวเนี่ยฟ้องขอแบ่งทรัพย์แบ่งที่ดินกึ่งหนึ่งไม่ใช่ฟ้องให้ชำระหนี้เป็นเงินสมมุตินะครับก็ถือว่าโจทก์มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงตัดสินว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดฐานคงเจ้าหนี้เห็นไหมการไปจำหน่ายจ่ายโอนไอ้ทรัพย์ที่พิพาทกันในระหว่างคดีเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายอาญาได้เป็นฎีกาที่2162/2537และล่าสุดก็คือฎีกา6761/2544ตัดสินเหมือนกันเลยการที่จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองภรรยาของโจทก์ซึ่งมีชื่อในโฉนดที่ดินร่วมกันขายที่ดินอันเป็นสินสมรสของโจทก์กับจำเลยที่สองให้กับผู้อื่นภายหลังที่โจทก์ยื่นฟ้องจำเลยที่สองขอหย่าแบ่งสินสมรสและฟ้องจำเลยที่สองเป็นคดีแพ่งขอให้โอนที่ดินพิพาทให้โจทก์ครึ่งหนึ่งโดยจำเลยทั้งสองไม่ได้มีนิติกรรมผูกพันที่จะต้องขายมาก่อนไม่ใช่เป็นการขายไปในลักษณะปกติแม้คดีแพ่งจะยังมีข้อโต้เถียงกรรมสิทธิ์และอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นก็ตามก็ถือว่าโจทก์อยู่ในฐานะเจ้าหนี้ที่มีอำนาจจะฟ้องจำเลยทั้งสองแล้วเข้าองค์ประกอบความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา350 6761/2544ก็สรุปการเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนี้เงินเสมอไปเดี๋ยวเรามาดูในประเด็นที่สำคัญในเรื่องต่อไปนะครับในมาตรา350จะมีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการกระทำของลูกหนี้ประการหนึ่งก็คือย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ไหนก็ดีแกล้งให้ตนเองเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบอีกข้อหนึ่งแต่เดี๋ยวเรามาดูหลักเกณฑ์แบบง่ายๆก่อนเอาประเด็นหลังก่อนแกล้งให้ตนเองเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงอันนี้หมายความว่าลูกหนี้เนี่ยไปแสดงเจตนารมณ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา155 วรรค 1แกล้งเป็นหนี้กันไงยกตัวอย่างสมมุตินายแดงลูกหนี้นายขาวนะครับนายแดงเนี่ยเป็นลูกหนี้ของนายขาวนายแดงไปสมคบกับนายเหลืองทำสัญญากู้ยืมเงินโดยระบุว่านายแดงกู้ยืมเงินไปจากนายเหลืองโดยไม่ได้กู้ได้รับเงินกันจริงเห็นไหมอย่างนี้เจ้าหนี้เขาก็เสียเปรียบเลยเหมือนกับคุณไปเสแสร้งว่ามีเจ้าหนี้เพิ่มขึ้นมานะเพื่อจะมาบังคับชำระหนี้ไม่ได้เป็นหนี้กันจริงแกล้งเป็นหนี้กันหรือแกล้งทำหนังสือสัญญาซื้อขายนะระบุว่าในแดงลูกหนี้เนี่ยซื้อสินค้าจากนายเหลืองมาสมมตินะราคา500,000 บาท
ยังไม่ได้ชำระราคาโดยที่ไม่ได้มีการซื้อขายกันจริงเลยอย่างนี้เจ้าหนี้ก็เสียเปรียบนะก็คือไปแกล้งให้มีเจ้าหนี้หลายคนเกิดขึ้นมานะซึ่งอันนี้ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมีคดีทำนองนี้ค่อนข้างเยอะเช่นสมมติว่าลูกหนี้นะครับตามภาษาเนี่ยถูกโจทก์บังคับคดียึดที่ดินไว้แล้วตัวลูกหนี้หรือจำเลยนี่สมมตินะครับว่าเป็นจำเลยแกล้งไปทำสัญญากู้ย้อนหลังก็มีนะกับเพื่อนหลายคนแล้วให้รีบมาฟ้องเรายอมความกันเพื่อจะได้เป็นเจ้าหนี้ตามภาษาไงแล้วมาขอเฉลี่ยทรัพย์เห็นไหมลืมคิดไปว่าอาจผิดโกงเจ้าหนี้นะซึ่งบางคดีเนี่ยจะมีข้อพิรุธออกมาซึ่งจับได้ว่าไม่ใช่เป็นหนี้กันจริงมาก่อนนะไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นการสมยอมกันแกล้งเป็นหนี้กันเนี่ยทั้งที่ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้กันจริงๆลูกหนี้จริงๆอย่างนี้อาจเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ได้นะทนายบางคนเขาก็เก่งนะเขาก็ฟ้องเลยนะให้เจ้าหนี้ตามภาษาที่มาขอเฉลี่ยทรัพย์เนี่ยอาจผิดโกงเจ้าหนี้ด้วยนะถ้าสมมุติว่าทำไม่แนบเนียนพอนะเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นพิรุธและศาลไม่เชื่อเนี่ยอาจผิดได้นะครับทีนี้มาดูหลักเกณฑ์ข้อต่อไปนะครับที่เราค้างไว้ก็คือว่าลักษณะการกระทำย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นนะครับย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นสำหรับในประเด็นเรื่องการย้ายไปเสียโอนไปให้แก่ผู้อื่นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นคดีที่พิพาทกันเกี่ยวกับตัวทรัพย์เฉพาะสิ่งโดยตรงสมมติโจทก์ฟ้องให้จำเลยไปจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่โจทก์ตามสัญญาจะซื้อขายที่ดินที่ตกลงซื้อขายกันคือที่ดินโฉนดเลขที่1คดีอยู่ระหว่างพิจารณาคดีไอ้จำเลยไปจดทะเบียนโอนขายที่ดินแปลงที่2ถึงที่5ให้บุคคลอื่นไอ้นี้ผิดโกงเจ้าหนี้ไหมมันก็ไม่ผิดถูกไหมครับเพราะว่าการยักย้ายทรัพย์ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้เลยหนี้ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ที่พิพาทกันคือที่ดินโฉนดเลขที่1แต่นี่ทรัพย์ที่ลูกหนี้โอนขายไปคือที่ดินโฉนดเลขที่2ถึงที่5อย่างนี้ไม่เกี่ยวกันนะอย่างนี้ก็ไม่มีทางเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ได้นะครับเราไปดูได้เลยในฎีกาที่2220ครับ2523 2533นะ33นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำหลักเกณฑ์ไว้นิดหนึ่งว่าการยักย้ายทรัพย์ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นเนี่ยให้ทรัพย์ที่ยักย้ายไปถ้าไม่เกี่ยวข้องกับหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้เลยอย่างนี้ก็ไม่มีทางเป็นความผิดตามมาตรา350นี่กรณีที่เป็นหนี้เกี่ยวกับตัวทรัพย์โดยตรงนะแต่ถ้าเป็นหนี้เงินนี่ไม่เกี่ยวนะถูกไหมไอ้หนี้เงินนี่คุณขายทรัพย์อะไรไปก็ตามชิ้นไหนก็ผิดได้ทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับตัวทรัพย์โดยตรงแล้วลูกหนี้ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ชิ้นอื่นๆที่ไม่ใช่ทรัพย์พิพาท
อย่างนี้ไม่ผิดเรามาดูนะครับในประเด็นเรื่องท้ายเนี่ยจะมีแนวคำพิพากษาฎีกาค่อนข้างจะหลายประเด็นแต่เราสมมุติเรื่องขึ้นมาก่อนสมมุติข้อเท็จจริงสมมุติว่าเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ให้ชำระหนี้เงินกู้จำนวน1 ล้านบาทเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้กันจริงฟ้องคดีแล้วเข้าหลักเกณฑ์ข้ออื่นๆหมดแล้วคดีอยู่ระหว่างพิจารณาคดีแพ่งนะครับอยู่ระหว่างพิจารณาไอ้ลูกหนี้ซึ่งมีทรัพย์สินเนี่ยเป็นที่ดินแปลงเดียวราคาที่ดินก็ไม่พอชำระหนี้ลูกหนี้ก็เลยเอาที่ดินเนี่ยไปให้บุคคลอื่นเช่านะครับอย่างเนี้ยผิดโกงเจ้าหนี้ไหมเราก็มาดูมันเข้าหลักเกณฑ์ไหมหลักเกณฑ์เขาเขียนว่าย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้ผู้อื่นไอ้การที่ลูกหนี้เนี่ยเอาที่ดินของตนไปให้บุคคลอื่นเช่าในระหว่างที่ถูกเจ้าหนี้ฟ้องให้ชำระหนี้เงินเนี่ยอย่างนี้เข้าหลักเกณฑ์ไหมย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนเราก็ต้องเข้าใจหลักกฎหมายแพ่งนิดหนึ่งในสัญญาเช่าทรัพย์เนี่ยคงจำได้ว่าสัญญาเช่าเนี่ยแม้แต่ผู้ให้เช่าเองยังไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ให้เช่าเลยถูกไหมขนาดผู้ให้เช่าเนี่ยยังไม่ต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เช่าสัญญาเช่าก็เกิดขึ้นได้ทีนี้ในสัญญาเช่าเนี่ยไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เช่ากรณีที่ผู้ให้เช่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เช่าเมื่อทำสัญญาเช่าแล้วเนี่ยไอ้ความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็เหมือนเดิมเพียงแต่ผู้เช่ามีสิทธิ์ครอบครองและใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินที่เช่าในระหว่างการเช่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกรณีที่ลูกหนี้ถูกฟ้องคดีแล้วนะครับนำที่ดินไปให้เช่าไปทำนิติกรรมจดทะเบียนการเช่าเนี่ยความเป็นเจ้าของหรือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์หาได้เปลี่ยนมือหรือตกไปเป็นของผู้เช่าไหมยังเป็นของผู้ให้เช่าซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ตามเดิมแม้ผู้เช่าเนี่ยจะได้รับมอบการครอบครองทรัพย์ที่เช่าก็เป็นแต่เพียงครอบครองแทนเท่านั้นไม่มีทางที่จะแปลได้เลยนะครับว่าเป็นการย้ายไปเสียหรือโอนไปให้ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ตามมาตรา350อย่างนี้ไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามฎีกา 870/2518 คือหลักกฎหมายแพ่งบางเรื่องเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจพื้นฐานนะครับมันจะเกี่ยวกับความผิดฐานของเจ้าหนี้ไม่งั้นเราจะงงเลยลูกหนี้ถูกฟ้องแล้วเอาบ้านให้ผู้อื่นเช่าวินิจฉัยไม่ถูกว่ามันไม่เป็นเพราะอะไรสัญญาเช่าเนี่ยมันไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์ที่เช่าก็ยังเป็นของลูกหนี้ตามเดิมจึงไม่ใช่เป็นการย้ายไปเสียหรือโอนไปให้ผู้อื่นเวลาตอบกฎหมายของระดับนิติบัญญัติเนี่ยพูดตรงๆนะครับเวลาตรวจสอบเนี่ยไอ้คะแนนมันอยู่2 บรรทัดนี่เองนะมีเหตุผล2 บรรทัดเนี่ยคะแนนเต็มถามว่าตรวจข้อสอบระดับนิติบัญญัติเนี่ยให้เต็มมีไหมมีแต่ถึงแม้จะส่วนน้อยเนี่ยแต่มีส่วนใหญ่ถูกจริงๆเขามักจะให้8 และ 9เว้นแต่บางคนเขียนดีๆให้10นะตรวจข้อสอบระดับผู้ช่วยเนี่ย
อาจารย์ให้10ยังมีเลยบางคนก็ตอบถูกนะข้อที่เราเอาข้อสอบไปเขาตอบได้ตรงเป๊ะเลยนะครับเหมือนธงเลยแต่ไม่ใช่ข้อสอบรั่วนะเขาอ่านตรงมานะครับฐานะหนึ่งนะให้เช่าเนี่ยไม่ผิด2สมมุติว่าโจทย์ฟ้องให้จำเลยชำระหนี้เงินกู้จำนวน1 ล้านบาทไอ้จำเลยเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่อย่างเดียวนะสมมติว่าจำเลยมีที่ดินแปลงหนึ่งนะราคาที่ดินก็ยังไม่พอชำระหนี้โจทย์แล้วจำเลยบังเอิญไปขายฝากแก่นายกไว้ก่อนหน้านี้นะก็คือเอาที่ดินไปขายฝากกรรมสิทธิ์เป็นโอนไปแล้วโอนไปก่อนหน้าจะถูกฟ้องแล้วพอจำเลยถูกฟ้องเนี่ยไอ้จำเลยก็ไม่สนใจแล้วนะสละสิทธิ์ไถ่ถอนการขายฝากแล้วไม่เอาแล้วไปไถ่ถอนมาโจทย์ก็มาบังคับไปอีกสละสิทธิ์ไถ่ถอนการขายฝากก็คือไม่ไปไถ่คืนนะครับให้โจทย์ก็เลยมาฟ้องจำเลยในข้อหาความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เกิดปัญหาขึ้นมาว่าการสละสิทธิ์ไถ่ถอนการขายฝากเนี่ยมันเป็นการย้ายไปเสียซ่อนเร้นโอนไปให้แก่ผู้อื่นหรือไม่เป็นการแกล้งให้ตนเองเป็นหนี้บุคคลอื่นหรือไม่เราก็มานั่งนึกทีละประเด็นไอ้จำเลยมันขายฝากที่ดินตนให้บุคคลอื่นเนี่ยขายไปจริงๆก่อนโจทก์ฟ้องแล้วไม่ได้แกล้งกันของจริงทีนี้การที่จำเลยผู้ขายฝากเนี่ยสละสิทธิ์ไถ่ถอนการขายฝากตอนไปขายฝากกรรมสิทธิ์โอนไปแล้วมันโอนไปตั้งแต่ตอนขายแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้ขายฝากสละสิทธิ์ไถ่ถอนการขายฝากไม่ไปใช้สิทธิ์ไถ่คืนจึงไม่ใช่เป็นการย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนเพราะมันโอนตั้งแต่ขายฝากไปแล้วมันไม่ใช่โอนตอนที่มาไม่ไปไถ่ถอนการขายฝากจากนี้ก็ไม่เป็นความผิดนะครับตามฎีกาที่158/2017 ประเด็นต่อไปจำนองล่ะลูกหนี้ถูกเจ้าหนี้ฟ้องคดีลูกหนี้มีที่ดินแปลงหนึ่งราคาก็ไม่พอชำระหนี้เจ้าหนี้ก็เลยเอาที่ดินไปจำนองแก่บุคคลอื่นในระหว่างถูกฟ้องคดีเนี่ยก็เลยถามว่าเนี่ยจำนองจริงๆนะไม่ใช่แกล้งจำนองจริงๆสมมติเอาที่ดินไปจำนองธนาคารอย่างเนี้ยเข้าหลักเกณฑ์ไม่ว่าย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นไอ้ซ่อนเร้นเนี่ยคงไม่เข้าแน่มีว่าเนี่ยเป็นการย้ายไปเสียโอนให้แก่บุคคลอื่นหรือไม่นักศึกษาก็ต้องย้อนกลับมาดูหลักกฎหมายแพ่งก่อนไอ้การจำนองเนี่ยกรรมสิทธิ์ในทรัพย์จำนองยังเป็นของผู้จำนองการจำนองเป็นแต่เพียงการเอาทรัพย์เนี่ยตราไว้เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ถูกไหมครับผู้จำนองยังคงเป็นเจ้าของทรัพย์ที่จำนองอยู่อย่างนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นการย้ายไปเสียหรือโอนไปให้แก่บุคคลอื่นเพราะตัวลูกหนี้ยังเป็นเจ้าของทรัพย์อยู่นะครับตามฎีกา1050/2507ทีนี้มาดูประเด็นถัดไประหว่างถูกฟ้องลูกหนี้เอาที่ดินแปลงหนึ่งของตนน
ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่เพียงชิ้นเดียวราคาก็ยังไม่พอชำระหนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็เอาที่ดินของตนซึ่งมีอยู่แปลงเดียวไปขายฝากอย่างนี้แม่ผิดของเจ้าหนี้ไหมเราก็ดูว่าการขายฝากเนี่ยเป็นการย้ายไปเสียหรือโอนหรือไม่คำตอบการขายฝากเนี่ยก็คือสัญญาซื้อขายอย่างหนึ่งไอ้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายฝากเนี่ยมันโอนไปยังผู้ซื้อแล้วขายไปแล้วย้ายไปแล้วถึงแม้ผู้ซื้อจะมีสิทธิ์ไถ่คืนได้ก็ตามเพราะนั้นถ้าหากว่าตัวลูกหนี้นะครับเอาที่ดินไปขายฝากเนี่ยระหว่างที่มีคดีความกันอยู่ในศาลนะครับแล้วก็แน่นอนว่าโดยหลักเขาก็ไม่ไถ่คืนด้วยอย่างนี้ยิ่งแสดงเห็นว่ามีเจตนาที่จะโอนไปซึ่งทรัพย์สินของตนแล้วนะครับตามฎีกา 256/2517 สำหรับในประเด็นนี้เราดูประเด็นท้ายนิดหนึ่งนะครับอันนี้ยากขึ้นมานิดหนึ่งสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยจำนองที่ดินไว้กับเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นหนี้ไปกู้กับเจ้าหนี้มาแล้วลูกหนี้ก็เอาที่ดินไปจำนองเป็นประกันหนี้เงินกู้ต่อมาสมมติระหว่างที่เจ้าหนี้จะใช้สิทธิฟ้องบังคับจำนองลูกหนี้นำที่ดินไปขายฝากผู้อื่นต่างกันฎีกาเมื่อสักครู่นะอันนั้นไม่ได้มีจำนองนะลูกหนี้เอาที่ดินไปขายอันนั้นแน่นอนก็คือโอนจะขายจริงขายฝากก็โอนทั้งนั้นแต่จำนองที่ดินไว้แล้วผู้จำนองเอาที่ดินไปขายฝากผู้อื่นอย่างเนี้ยผิดโกงเจ้าหนี้ไหมอันนี้ยากขึ้นนิดหนึ่งแต่รักษามาดูหลังนิดหนึ่งนะครับจำนองที่ดินไว้กับเจ้าหนี้ต่อมานำที่ดินนั้นไปขายฝากผู้อื่นศาลฎีกาบอกไม่ผิดตามมาตรา350เพราะอะไรตามมาตรา702ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผู้รับจำนองชอบที่จะได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อนเจ้าหนี้สามัญมีพักต้องวิเคราะห์ว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจะได้โอนไปยังบุคคลภายนอกแล้วหรือหาไม่จำนองเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิติดไปกับตัวทรัพย์การที่ผู้จำนองเนี่ยเอาที่ดินที่จำนองไปขายฝากผู้อื่นจำนองก็ติดไปคนที่ซื้อก็ต้องรับภาระจำนองไปด้วยนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยการกระทำของผู้จำนองเนี่ยเจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากที่ดินจำนองซึ่งโอนไปนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในฎีกาที่1074/2511เนี่ยจึงตัดสินนะครับหรือว่าแปลความออกมาว่าไม่เป็นผิดฐานโกงเจ้าหนี้เวลาบันทึกไม่ได้ถูกนะจำนองที่ดินไว้กับเจ้าหนี้ต่อมานำที่ดินนั้นไปขายฝากผู้อื่นไม่ผิด350แต่ถ้าระหว่างถูกฟ้องคดีนะครับให้ชำระหนี้เงินให้ลูกหนี้เอาที่ดินไปขายฝากสมมติไม่มีจำนองอย่างนี้เป็นการโอนแน่นอนโอนย้ายทรัพย์ของตนทีนี้นี้นะครับหลักเกณฑ์ในประการสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเนี่ย
ตัวบทเขียนไว้เลยว่าซึ่งได้ใช้สิทธิ์ที่เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ก็คือมีการฟ้องคดีแล้วลูกหนี้ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินหรือจะใช้ก็คือยังไม่ได้ใช้สิทธิฟ้องร้องในทางศาลแต่กำลังจะใช้แล้วลูกหนี้ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินอย่างนี้กฎหมายก็บัญญัติเป็นความผิดซึ่งแน่นอนว่าถ้าแปลความตัวบทกลับกันนะครับถ้าเจ้าหนี้ยังไม่คิดจะฟ้องคดีแพ่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้แต่อย่างใดก็คือถ้าข้อเท็จจริงยังฟังไม่ได้ว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิฟ้องร้องลูกหนี้ต่อศาลนะครับยังไม่ใช้อย่างนี้ถึงแม้ลูกหนี้ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินก็ไม่ผิดฐานโกงเจ้าหนี้เราก็มาดูประเด็นเรื่องนี้นะครับเบื้องต้นก่อนมีฎีกาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายไว้ที่น่าสนใจนะครับมีประเด็นว่าการที่เจ้าหนี้เนี่ยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะในคดีอาญาเนี่ยอย่างนี้ถือได้หรือไม่ว่าเป็นการใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้แล้วศาลฎีกาตัดสินอย่างนี้ครับการร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนของโจทก์คือเจ้าหนี้ไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้แต่คดีนี้เรื่องเป็นอย่างนี้แต่เมื่อร้องทุกข์แล้วเนี่ยพนักงานอัยการก็ฟ้องจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้และขอให้จำเลยที่หนึ่งคืนเงินหรือใช้เงินจำนวนสมมุตินะครับเป็น100 ล้านบาทเนี่ยมาด้วยเข้าใจว่าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาโจทก์เจ้าหนี้ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการและศาลอนุญาตเอาเป็นว่าพนักงานอัยการเนี่ยฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาซึ่งแน่นอนก็จะมีคำขอในส่วนแพ่งให้จำเลยคืนหรือใช้เงินสมมติที่ยักยอกแก่ผู้เสียหายซึ่งเข้าร่วมเป็นโจทก์ปรากฏว่าระหว่างนั้นสมมุตินะครับไอ้จำเลยไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินตนเนี่ยอย่างเนี้ยผิดโกงเจ้าหนี้ไหมประเด็นก็มีอยู่ว่าการที่เจ้าหนี้ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับอัยการเนี่ยซึ่งฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยถือได้หรือไม่ว่าเจ้าหนี้ใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลในคดีแพ่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้แล้วศาลฎีกาก็บอกว่าการที่เจ้าหนี้เนี่ยยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการซึ่งฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจึงมีความหมายโดยนิตินัยว่าโจทก์เจ้าหนี้เนี่ยได้ฟ้องจำเลยที่หนึ่งในคดีดังกล่าวและมีคำขอบังคับจำเลยที่หนึ่งคืนหรือใช้เงินด้วยเท่ากับว่าโจทก์ได้ใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้จำเลยที่หนึ่งชำระหนี้แล้วนะอันนี้เป็นตัวอย่างข้อเท็จจริงใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นมาว่านี่เป็นคดีอาญาหรือเปล่าเนี่ยเพราะคำว่าเจ้าหนี้ได้ใช้หรือจะใช้สิทธิที่เรียกร้องทางศาลให้ลูกหนี้ชำระหนี้ถ้าเป็นคดีแพ่งก็ไม่ต้องตีกว่าถูกไหมแต่นี่เป็นคดีอาญาก็สรุปได้ว่ากรณีพนักงานการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาซึ่งจะมีคำขอบังคับ
ส่วนแพ่งแทนเจ้าหนี้ด้วยเมื่อเจ้าหนี้ได้ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์และศาลอนุญาตเนี่ยมีผลเท่ากับเจ้าหนี้ได้ใช้สิทธิเรียกร้องต่างศาลให้ลูกหนี้ชำระหนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าให้ลูกหนี้ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ในระหว่างนั้นผิดโกงเจ้าหนี้คดีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับไอ้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่จำเลยที่สองจำเลยทั้งสองได้หย่ากันแล้วทั้งตกลงกันด้วยว่าให้จำเลยที่สองเนี่ยไปดำเนินการโอนที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยที่สองแต่เพียงผู้เดียวคือลูกหนี้แกรู้แล้วว่าต้องถูกบังคับแล้วรีบดำเนินการเกี่ยวกับที่ดินไงว่าให้จำเลยที่สองภรรยาคนเดียวเลยหลังจากนั้นจำเลยที่สองยังนำที่ดินไปจำนองด้วยแสดงว่าจำเลยที่สองมีเจตนาโอนที่ดินไปเพื่อไม่ให้โจทก์เจ้าหนี้ของจำเลยหนึ่งได้รับชำระหนี้ประกอบกับคำว่าผู้อื่นตามมาตรา350หมายถึงบุคคลอื่นนอกจากตัวลูกหนี้ไอ้ลูกหนี้เนี่ยคือจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้โจทก์คือจำเลยที่หนึ่งไปโอนที่ดินให้จำเลยที่สองซึ่งไม่ได้เป็นลูกหนี้โจทก์ไอ้คนเป็นลูกหนี้คือหนึ่งแต่การที่หนึ่งไปโอนที่ดินให้แก่สองเนี่ยสองเนี่ยคือผู้อื่นก็คือบุคคลอื่นนอกจากตัวลูกหนี้นะครับอันนี้ศาลฎีกาก็ตัดสินว่าเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เช่นกันอันนี้เป็นฎีกาที่3973/2551นะซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงความหมายของคำว่าซึ่งได้ใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลในชำระหนี้เนี่ยมีความหมายเพียงใดแต่ถ้าไปร้องทุกคดีอาญาเฉยๆอย่างเงี้ยนี่เป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีแพ่งจำให้ดีนะครับบังเอิญฎีกาเรื่องนี้ถึงขั้นฟ้องแต่ถ้าไปร้องทุกข์เฉยๆเนี่ยคงจะไม่ใช่ว่าใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้แล้วคงไม่ใช่นะครับสำหรับฎีกาในประเด็นสุดท้ายในข้อนี้เนี่ยเราบอกนะครับว่าเจ้าหนี้ได้ใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้แล้วหรือจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ลูกหนี้ชำระหนี้ต้องเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติข้อเท็จจริงเจ้าหนี้ยังไม่คิดจะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่งให้ชำระหนี้อย่างไรนะก็คือเจ้าหนี้ยังไม่ได้คิดจะฟ้องเลยถ้าข้อเท็จจริงฟังได้นะแล้วระหว่างนั้นลูกหนี้ก็โอนทรัพย์สินนะโอนขายไปอย่างนี้ไม่ผิดนะครับเราไปดูได้นะครับจากฎีกาที่1054/2507คือเรื่องนี้บังเอิญข้อเท็จจริงเป็นไงตัวเจ้าหนี้เนี่ยเขาไปเบิกความว่าไอ้เจ้าหนี้เนี่ยฟ้องลูกหนี้ฐานไอ้โกงเจ้าหนี้แต่ไปเผลอเบิกความว่าหากลูกหนี้หาหลักทรัพย์อื่นๆมาประกันหนี้ได้เพียงพอเจ้าหนี้ก็จะไม่ติดใจเอาเรื่องใดๆแก่ลูกหนี้ศาลฎีกาเลยตัดสินเลยว่าการที่เจ้าหนี้ฟ้องคดีอาญาขึ้นเนี่ยก็เพื่อให้ลูกหนี้หาหลักประกันมาเป็นประกันให้เจ้าหนี้จนเพียงพอนั่นเองซึ่งลูกหนี้ก็อาจจะทำตามโดยหาประกันอย่างอื่นมาให้เป็นที่พอใจของเจ้าหนี้ก็ได้ข้อเท็จจริงเช่นนี้จึงแสดงว่าเจ้าหนี้ยังไม่คิดจะฟ้องคดีแพ่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้แต่อย่างใดเพราะตนเองไปเบิกความเอง
ว่าถ้าหาหลักทรัพย์อื่นมาประกันก็ไม่ติดใจเอาเรื่องก็แสดงว่ายังไม่คิดจะฟ้องคดีแพ่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้ถ้าลูกหนี้หาให้หลักประกันนั้นมาได้คือเป็นการตีหรือว่าแปลความเจตนานั่นเอง1054/07สุดท้ายนะครับทนายของเจ้าหนี้เนี่ยมีโนติสหรือหนังสือบอกกล่าวถึงลูกหนี้ขอให้ลูกหนี้เนี่ยจดทะเบียนโอนที่ดินตามสัญญาจะซื้อขายให้กับเจ้าหนี้ก็คือมีหนังสือบอกกล่าวหรือที่เรียกว่ายื่นโนติสข้อความมีว่าหากไม่ได้รับการติดต่อนัดหมายโอนที่ดินดังกล่าวภายใน7 วันนับแต่ได้รับหนังสือนี้ข้าพเจ้าก็มีความเสียใจที่จะต้องดำเนินการกับท่านตามกฎหมายต่อไปหวังว่าคงได้รับความร่วมมือด้วยดีเนี่ยเขียนแบบนุ่มนวลมากเรื่องนี้ศาลฎีกาบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีข้อความหรือไม่อาจแปลได้ว่าเจ้าหนี้จะฟ้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะครับคือไม่มีข้อความในทำนองว่าพ้น7 วันเนี่ยจะฟ้องร้องคุณนะบอกเสียใจจะต้องดำเนินการกับท่านตามกฎหมายต่อไปจะไปฟ้องเขาแล้วยังเสียใจนะครับคือดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ความชัดเจนไงว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะใช้แล้วจะฟ้องคุณแล้วมันห่างไกลความจริงเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าลำพังเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเราศึกษาให้ดีนะครับแม้กระทั่งการออกโนติสเนี่ยข้อความในหนังสือยังสำคัญเลยคุณเห็นไหมอาจทำให้การกระทำของลูกหนี้เนี่ยผิดอาญาก็ได้อาจไม่ผิดก็ได้อย่างนี้ถ้าไปเขียนอย่างนี้ยังไม่ได้ความชัดเจนว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิฟ้องลูกหนี้ต่อศาลลอยๆขึ้นมาว่าดำเนินการตามกฎหมายนะแล้วเมื่อไหร่ล่ะห่างไกลไปฎีกา2220/2533นะครับกับ2899/2543นะครับวันนี้อาจารย์ก็มาบรรยายแทนเจ้าของวิชาก็คิดว่าท่านนักศึกษาคงจะได้ประโยชน์จากการฟังตามสมควรส่วนวิชาอาจารย์เองเนี่ยความจริงไม่ใช่อาญาเป็นกฎหมายแพ่งแต่เวลาใครไม่มาส่วนใหญ่เขามักจะไหว้วานเราก็มาทำหน้าที่ให้วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ MP3 คำบรรยายเนตินี้ร่วมจัดทำโดยกลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com